วันนี้ก็ลมนะเพื่อนๆ วันนี้จะมากรอกทราย เอาไว้รีโนเวทบ้าน ดูบรรยากาศ เอาไว้ทำไข่ด้านเนาะ ไข่ ธรรมชาติมากเลยทุกคน